เพื่อนๆเคยรู้สึกว่าอารมณ์ของเพื่อนๆยุ่งเหยิงไปหมดหรือเปล่าครับเหมือนกับอารมณ์ของเราสวิงไปมาแบบสุ่มและคาดเดาไม่ได้ถ้าใช่เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะควบคุมมันได้นะครับเวลาเจอสถานการณ์ที่ยากๆอยากจะสามารถอยู่เฉยๆได้สงบนิ่งได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและสิ่งเหล่านี้ครับสามารถฝึกฝนได้เป็นเหมือนทักษะอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งของเราครับวันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึง5นิสัยที่สามารถเรียนรู้ได้ที่จะช่วยให้เรามีความเข้มแข็งทางอารมณ์มากขึ้นครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับวันนี้กลับมาพบกับผมนิววีระชัยกันอีกครั้งนะครับกับ5นิสัยที่เราสามารถเรียนรู้เพื่อช่วยให้เราเข้มแข็งทางอารมณ์มากขึ้นเรามาเริ่มที่นิสัยแรกกันนะครับนิสัยแรกคือการรู้จักคิดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Meta Cognition คือการคิดเกี่ยวกับความคิดของตัวเองครับเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าตัวเองถูกอารมณ์ครอบงำจนควบคุมตัวเองไม่ได้เลยราวกับว่าอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราคงอยากจะรู้สึกควบคุมตัวเองได้ดีกว่านี้เมื่อเวลาเผชิญสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆแน่นอนว่าไม่มีอะไรผิดปกติครับเป็นเรื่องปกติที่อารมณ์ของเราอาจจะเกิดการผันผวนได้แต่แน่นอนว่าก็มีบางคนสามารถควบคุมปฏิกิริยาทางอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนสติครับเพื่อสังเกตเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเองครับไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ความเชื่อความคาดหวังหรือสิ่งอื่นๆ เพราะบ่อยครั้งที่จิตใจของเราทำงานในโหมดอัตโนมัติเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ตอบสนองไปอย่างอัตโนมัติเช่นกันเช่นแฟนของเราอาจจะทำหน้าบูดใส่เพราะเราเผลอไปทำอะไรไม่พอใจให้เราก็อาจจะเผลอตอบกลับด้วยคำพูดที่รุนแรงนะครับและเกิดการทะเลาะกันในที่สุดหรือแม้กระทั่งหัวหน้าส่งอีเมลที่ต่อว่ามาเราอาจจะไม่รู้ว่าจะตอบกลับยังไงกลายเป็นว่าไปโพสต์ต่อว่าต่างๆนานาใน Facebook หรือความทรงจำอันเจ็บปวดในอดีตผุดเข้ามาในจิตใจกลายเป็นว่าทำให้เราจมดิ่งแล้วก็คลุ้นคิดแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมายิ่งเราละเลยจิตใจของตัวเองมากเท่าไหร่พฤติกรรมก็จะยิ่งกลายเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติมากขึ้นเช่นนั้นนะครับแทนที่เราจะตอบสนองผ่านกระบวนการคิดก่อนแต่กลายเป็นว่าทำให้อารมณ์เราผันผวนเพราะว่าเราตอบสนองไปด้วยความที่ไม่รู้ตัวหลายคนมักมีความคิดแบบสุดโต่งกับเหตุการณ์เชิงลบและจินตนาการไปถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั่นจะยิ่งทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลตลอดเวลาหากปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติของเราถูกวิจารณ์ก็คือการโต้กลับด้วยการวิจารณ์เราก็จะพบว่าตัวเองตกอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดและโกรธตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งบางคนมักจะตีความเหตุการณ์เชิงลบในแง่ลบและโทษตัวเองเราก็จะยิ่งรู้สึกอับอายและรู้สึกผิดโดยไม่จำเป็นด้วยครับในทางกลับกันหากเราสามารถฝึกฝนให้ตัวเองหยุดพักสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจและสามารถตัดสินใจผ่านกระบวนการคิดอย่างรอบคอบและมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นจะช่วยสามารถให้เราควบคุมอารมณ์ของเราได้ครับจึงอยากจะแนะนำว่าให้เราเรียนรู้และสังเกตที่จะทำความเข้าใจกับอารมณ์เหล่านั้นแทนครับมาต่อกันที่นิสัยที่2นะครับคือการเปลี่ยนความสนใจเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเรามักจะคิดฟุ้งซ่านไปตามเรื่องต่างๆที่เข้ามาในหัวโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นการถ่ายฟีดโซเชียลมีเดียนานเกินไปหรือจินตนาการถึงรถคันใหม่ที่เราอยากได้ใจของเรามักถูกดึงไปจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งได้อย่างง่ายดายและบ่อยครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับว่ากำลังคิดอะไรอยู่ปัญหาก็คือสิ่งที่เราคิดส่งผลต่ออารมณ์ของเราโดยตรงลองคิดดูนะครับหากเรามักกังวลเกี่ยวกับอนาคตเรามักจะวิตกกังวลอยู่เสมอหากเรามักจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีตเรามักจะรู้สึกละอายอยู่เสมอหากเรามัวแต่คิดถึงเรื่องที่เราเคยถูกทำร้ายจิตใจเราก็จะรู้สึกโกรธเคืองอยู่เสมอเพราะฉะนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณใช้เวลาคิดถึงด้วยและแน่นอนว่ามันไม่ง่ายแน่นอนเมื่อเราติดอยู่กับวังวนของความกังวลมันอาจจะยากที่จะหันเหความสนใจกลับมาทำงานของเราครับเมื่อเราจมอยู่กับความคิดถึงเรื่องที่ใครบางคนเคยทำไม่ดีกับเราก็อาจจะยากที่จะอยู่กับปัจจุบันกับคนที่อยู่ข้างๆเราเมื่อเราจมอยู่กับความหมกมุ่นว่าเรารู้สึกยังไงก็อาจจะยากที่จะลงมือทำสิ่งที่รู้ว่าทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากรูปแบบการคิดที่ไม่เป็นประโยชน์เหล่านี้และความรู้สึกเจ็บปวดที่จิตใจสร้างขึ้นเราต้องพยายามเรียนรู้ครับที่จะควบคุมความสนใจของเราแต่สิ่งสำคัญคือความสามารถในการควบคุมความสนใจนั้นเป็นเหมือนกล้ามเนื้อครับและหากเราไม่ฝึกฝนมันกล้ามเนื้อนั้นก็จะอ่อนแอลงนั่นหมายความว่า
อารมณ์และความรู้สึกของเราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราด้วยครับนิสัยที่3นะครับคือความเห็นอกเห็นใจตัวเองหลายคนมักจะติดนิสัยชอบตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงและไม่ให้อภัยตัวเองเลยเมื่อทำผิดพลาดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากเพราะในขณะเดียวกันเรามักจะเมตตาและเข้าใจผู้อื่นเมื่อทำผิดพลาดได้มากกว่าน่าเสียดายที่หลายคนเติบโตมาโดยความเชื่อที่ว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิตคือต้องเข้มงวดกับตัวเองมากๆเหมือนสิบเอกที่ประสบการณ์สูงกับทหารที่บรรจุใหม่เราเข้าใจผิดว่าการเข้มงวดกับตัวเองจะช่วยป้องกันตัวเองจากความล้มเหลวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเพราะคนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จได้แม้จะไม่เข้มงวดกับตัวเองก็ตามและในความเป็นจริงหลายคนอาจจะประสบความสำเร็จและมีความสุขมากขึ้นด้วยถ้าหากพวกเขาเลิกตำหนิตัวเองทุกครั้งที่ผิดพลาดเพราะการตำหนิตัวเองเมื่อทำผิดพลาดจะช่วยเพิ่มความเจ็บปวดและความเครียดและความผิดหวังและความเศร้าจากเดิมที่มีอยู่แล้วหากเราต้องการหลีกเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านี้ให้เรียนรู้ที่จะฝึกฝนความเมตตาต่อตัวเองครับแทนการตัดสินตัวเองมาต่อกันที่นิสัยที่4นะครับความอดทนทางอารมณ์ครับความเข้มแข็งทางอารมณ์ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้วิธีที่ดีกว่าในการตอบสนองต่ออารมณ์และอารมณ์ที่ยากลำบากเพื่อไม่ให้พวกมันระเบิดจนควบคุมไม่ได้แต่ความรู้สึกยากลำบากในตอนแรกมักเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าเราจะเมตตาต่อตัวเองแค่ไหนการทำผิดพลาดก็ยังคงเจ็บปวดและอาจนำไปสู่ความรู้สึกผิดหรืออับอายไม่ว่าเราจะตระหนักถึงอารมณ์ที่เจ็บปวดของเรามากแค่ไหนพวกมันก็จะยังเจ็บปวดเมื่อมันปรากฏขึ้นมาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ว่าคุณจะเก่งในการจัดการความสนใจของคุณแค่ไหนคุณก็ยังติดอยู่กับความกังวลเป็นครั้งคราวได้ครับและนั่นจะนำไปสู่ความวิตกกังวลอย่างมากในจิตใจทั้งหมดนี้หมายความว่าเราต้องสามารถดำเนินชีวิตต่อได้แม้จะยังมีความรู้สึกไม่ดีในจิตใจเช่นเดียวกับนักวิ่งที่ต้องสามารถวิ่งต่อไปได้แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็ยังต้องทนวิ่งจนจบการแข่งขันเราเองก็เช่นกันครับต้องสามารถใช้ชีวิตได้แม้จะรู้สึกถึงอารมณ์ที่ยากลำบากเพราะจริงๆแล้วทางเลือกอื่นมีอะไรบ้างเราอาจจะไม่สามารถรอที่จะทำสิ่งสำคัญกับชีวิตของเราได้จนกว่าจะรู้สึกสมบูรณ์แบบนั่นเป็นสูตรสำหรับคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอย่างเรื้อรังครับแต่การทำแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเมื่อเรารู้สึกแย่ทางอารมณ์นั้นก็ยากไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าเคล็ดลับคือการสร้างความอดทนทางอารมณ์ของเราอย่างแน่นอนวิธีเดียวที่นักวิ่งจะสามารถวิ่งต่อไปได้นานแม้พวกเขาจะเหนื่อยและเจ็บปวดเพราะพวกเขาสร้างความอดทนและความแข็งแกร่งขึ้นมาพวกเขาก็เริ่มต้นด้วยการวิ่งเพียงแค่ 2-3 กิโลต่อวันเท่านั้นจนกว่าจะแข็งแรงขึ้นจากนั้นก็วิ่งมากขึ้นไปเป็น 5 กิโล 10 กิโล 20 กิโลเมื่อแข็งแรงขึ้นความอดทนทางอารมณ์ก็ทำงานในลักษณะเดียวกันครับดังนั้นในครั้งต่อไปที่อารมณ์ที่ยากลำบากเข้ามาหาเราหรือเรามีรู้สึกไม่ดีแทนที่จะถามตัวเองว่าจะทำยังไงให้ไม่รู้สึกแย่แบบนี้ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ครับลองถามตัวเองว่าเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงในการปรับปรุงความอดทนทางอารมณ์ของเราให้มากยิ่งขึ้นดังคำพูดที่ขงจื้อเคยพูดไว้ว่าคนที่ย้ายภูเขาได้เริ่มต้นด้วยการแบกก้อนหินก้อนเล็กๆก่อนเสมอมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับคือการสื่อสารที่กล้าแสดงออกหลายคนมักคิดว่าการสื่อสารแบบกล้าแสดงออกหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า assertive หมายถึงการพูดจาหยาบคายหรือก้าวร้าวแต่ในความเป็นจริงการสื่อสารแบบนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ assertiveness เนี่ยเป็นการสื่อสารที่อยู่ตรงกลางระหว่างการสื่อสารแบบ passive และ aggressive การสื่อสารแบบ aggressive คือการไม่เคารพความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นพูดง่ายๆคือพยายามจะบังคับหรือเอาชนะให้ได้การสื่อสารแบบ passive คือการไม่เคารพความต้องการและความรู้สึกของตัวเองคือการยอมคนอื่นตลอดเวลาแต่การสื่อสารแบบ assertive คือการสื่อสารที่แสดงออกถึงความต้องการและความรู้สึกของตนเองอย่างตรงไปตรงมาแต่ทำในลักษณะที่เคารพผู้อื่นด้วยทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญกับความเข้มแข็งทางอารมณ์และการจัดการกับอารมณ์ที่ยากลำบากครับลองพิจารณาดังนี้นะครับเมื่อเราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งภายนอกเราจะสร้างความขัดแย้งภายในขึ้นเองสิ่งที่มักเกิดขึ้นบ่อยที่สุดเมื่อผู้คนใช้การสื่อสารแบบแพสซีฟมากเกินไปคือเรามักจะตามกระแสเมื่อต้องตัดสินใจร่วมกันเรามักจะเก็บความคิดเห็นหรือไอเดียของตัวเองไว้และมักจะเลือกที่จะยอมแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งปัญหาของคนยอมตามและเอาใจคนอื่นมากเกินไปก็คือเมื่อเรายอมตามความต้องการของผู้อื่นอยู่เสมอและละเลยความต้องการของตัวเองเราจะเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเองและความนับถือต่อตัวเองจะลดลงแ
ระดับความหงุดหงิดและความวิตกกังวลของเราก็จะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเพราะเราไม่เคยได้รับการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเลยสุดท้ายเราจะรู้สึกขุ่นเคืองกับคนอื่นเพราะพวกเขาได้สิ่งที่ต้องการเสมอแต่คุณไม่เคยได้สิ่งที่ต้องการเลยลองคิดตามดูนะครับถ้าเรามีความนับถือตัวเองต่ำเราจะเต็มไปด้วยความหงุดหงิดความวิตกกังวลและเราจะรู้สึกขุ่นเคืองกับคนในความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดของเราจึงเกิดคำถามว่าแล้วเราจะมีประสิทธิภาพในการจัดการกับอารมณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นได้ยังไงแต่หากเราเรียนรู้การที่จะเป็นคน assertive เราจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นสร้างสมดุลทางอารมณ์ได้ดีขึ้นแม้ในขณะที่ต้องเผชิญกับอารมณ์ที่ยากลำบากเพราะเรานับถือตัวเองและมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นมากเรามาสรุปเนื้อหาในวันนี้กันอีกครั้งนะครับความเข้มแข็งทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จหลายคนมักคิดว่าความเข้มแข็งทางอารมณ์นั้นเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาแต่ความจริงแล้วเราสามารถฝึกฝนมันได้เช่นเดียวกับทักษะอื่นๆ5นิสัยในวันนี้มีดังนี้ครับการตระหนักรู้เชิงความคิดการฝึกฝนการสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติช่วยให้เราสามารถเข้าใจและควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราได้ดีขึ้นข้อ2การควบคุมความสนใจการฝึกการเลือกสิ่งที่จะคิดถึงช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการจมอยู่กับความคิดและอารมณ์เชิงลบได้ข้อ3ความเมตตาต่อตัวเองการฝึกฝนในการมองตัวเองในแง่ดีและเข้าใจตัวเองช่วยให้เราสามารถรับมือกับความผิดพลาดและความผิดหวังได้ดีขึ้นข้อ4ความอดทนทางอารมณ์เป็นการฝึกฝนการยอมรับอารมณ์ที่ยากลำบากช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้แม้ว่าจะรู้สึกแย่ก็ตามและสุดท้ายการสื่อสารแบบ assertive คือการฝึกฝนการแสดงออกถึงความต้องการและความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาช่วยให้เรารักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้การเริ่มต้นฝึกนิสัยเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องยากแต่การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราพัฒนาความเข้มแข็งทางอารมณ์ได้ครับต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับบางประการนะครับในการเริ่มต้นข้อแรกคือพยายามเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคราวเดียวเริ่มต้นด้วยนิสัยเดียวแล้วค่อยๆเพิ่มนิสัยอื่นๆทีละน้อยนะครับข้อ2คือการหาคนที่สนับสนุนการพูดคุยกับคนที่สนับสนุนเกี่ยวกับความพยายามของเราจะช่วยให้เรามีกำลังใจอย่างต่อเนื่องได้ครับและสุดท้ายครับให้รางวัลกับตัวเองบ้างเมื่อเราประสบความสำเร็จในการฝึกนิสัยใดนิสัยหนึ่งแล้วให้รางวัลกับตัวเองครับเพื่อเสริมแรงเชิงบวกการฝึกฝนเหล่านี้เป็นประจำจะช่วยให้เราพัฒนาความเข้มแข็งทางอารมณ์ได้ส่งผลให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีและง่ายขึ้นครับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสามารถพบกับผมนิววีระชัยได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่อง YouTube นิววีระชัยนี้นะครับถ้าเนื้อหาวันนี้ดีและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเราจะได้พบกันบ่อยๆด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ